สวัสดีครับวันนี้กะนะครับพี่น้องมาแต่งถนนเขาสวนนะครับพี่น้องพอดีน้ำท่วมนะครับตัวนี้นะครับกะรถแมคโครนะครับเพิ่นมานะครับเฮ็ดถนนพอดีนะครับเขาก็เลยใส่บริการนะครับพอนะครับพี่น้องอันนี้กะที่เป็นนะครับที่ถมแล้วก็ปีนี้ละปีหน้าที่เป็นคอนกรีตตากเขานะครับตัวนี้น้ำบ่ทันเหียดอยู่ครับพี่น้องเขาออกกันยากลำบากครับรถติดทุกรอบเลยพี่น้องต้องเอารถไถดึงออกนะครับขนาดหน้าแต่ของแท้ๆด้วยนี่แล้วก็ติดเขาเปียวดินนะครับเอาลง6 ล้อเขาไปเลยนะบนล้อเอารถ6 ล้อก่อนเอาว่ายเดี๋ยวพี่น้องต้องล้อเอารถ6 ล้อนะครับมันเป็นน้ำนะครับพี่น้องบนล้อลง6 ล้อแล้วก็ได้ไต่กับไม้อีกละมันมีทางเดียวครับทางเขาได้มันเป็นน้ำกับรถ6 ล้อเขาติดพี่น้องเนี่ยเขาถมหนาสวนนะครับมืออื่นหลังจากที่ดันได้พี่น้องมันเป็นตมนะครับมันเป็นทรายก็จริงแต่มันอมน้ำนะครับเด้อล้อ6 ล้อก่อนกะที่ถมพวกนี้แหละครับถมเบิดเลยนะครับเพราะว่าผมว่าจะเฮ็ดหม่องตากเขาตากน้ำพี่น้องเฮ็ดเป็นคอนกรีตบางๆก็ได้พี่น้องเด้อไว้แต่ตากเขานะครับเพราะว่าหนาเขามันได้ไปตากน้ำถนนหนทางพี่น้องเด้อมันลำบากนะครับถ้าเขาตากอยู่สวนเขาเราเขาปั๊บเลยนะครับบ่บอกแล้วเอาล้อ6 ล้อก่อนโอ้ยังเรียนไปอยู่6 ล้อกับลูกฮอดลูก6 ล้อติดเด้ติดนั่นแหละว่าสิไต่ไปยังไงรถไถก็ดึงบ่ขึ้นเด้อแต่รถไถก็สิข้ามได้บ่เดินหน้ามาเลยก็ได้เดินหน้ามาเลยเขียวบอกแล้วเดินหน้ามาเลยฮะเพิ่นปลูกบักทั่วแล้วไปได้คือเขาหลาว่าเป็นหนังมันกว้างอยู่ครับแต่รถเกี่ยวยังเรียนได้เนาะรอลง6 ล้อคนพี่น้องแล้วมันติดนะครับมันลำบากพี่น้องเด้อสวนเกษตรแต่ว่าทางเข้าสวนมันเข้ายากนะครับFCกับมาช่วงที่ผมบ่อยู่กับหลายคนพี่น้องเด้อเพิ่นมานะครับเพิ่นมาเที่ยวสวนเพิ่นอยากมาเห็นสวนนะครับบางครั้งถ้าผู้ใดสิมาต้องโทรบอกผมล่วงหน้าจักมื้อ2 มื้อเด้อพี่น้องเด้อเพื่อผมอยู่สวนนะครับผมบางครั้งผมก็ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดไปติดเครื่องยนต์มันให้เพิ่นนะครับผมนะครับติดบ่เหลียแล้วผมว่าแล้วตัวเอาสลิงมามันโลมพี่น้องมันสายเปียกนั่นแหละบ่ได้ดอกนิดเราไปน้องผมเห็นวันเอาสลิงมาเร็วมีน้ำกอป่ะล่ะกอใส่แขวมันหลุดนะครับกะนี่ครับเดี๋ยวเขากับเรียนเขาพาป้าไม้ไปเลยนะครับรถแมคโครยังปั่นยังพี่น้องมาที่นี่ถึงไงปั่นยังครับมันเป็นตมพี่น้องเด้อนะครับโอ้เจ้าปดเจ้านะครับเดี๋ยวไปพูดเลยพี่น้องเด้อไปบัดที่นี่เดี๋ยวเข้าไปทางไหนนักกอดพาเพื่อนเข้าไปทางไหนเลยไปพูดละไปข้างหลังเลยเดี๋ยวยางไปข้างหลังนะเพื่อนว่าจะมาติดอีกเด้อ โอ้ยนะครับจะไต่ไปแล้วก็จะแก้ดินมาพี่แล้วพี่น้องเด้อถมน้ำมูนี่แหละรถไถเขาไม่ได้ดอกเขียวเขาได้ป่ะรถเป้ารถไถเขาได้ป่ะเอาร้องไปอย่าให้ได้เอารถปีอับอยู่เด้อ เดี๋ยวเปียวดินข้างในนะครับเอาดินในน้าเดือของนี่แหละพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นทั้งเหล้าเป็นทั้งห้องเก็บของพี่น้องเด้อนะครับหญ้าแป๊บเดียวเริ่มหกแล้วครับมันฝนตกค่ำนะครับพี่น้องโอ้กว้างแท้กว้างเติบนะครับโอ้มันกว้างขนาดเลยพี่น้องไปเลยไปเลยมันหักรถงามไม่น้อยเอาได้ตัดออกอยู่แล้วเพราะยากนะครับก็กว้างอยู่ถนนรถไมคโครกับเรียนได้แหละครับนี่เป็นปลาไผ่พี่น้องเด้อการถนนเขาก็เฮ็ดกว้างนะครับเติบหนึ่งยกรถไมคโครเรียนได้นะครับเห็นบ่บ่มีงาใหม่หักดอกพี่น้องเพราะว่าเขาแต่งแล้วแต่งจริงนะครับอันนี้ก็เป็นปลาไผ่เขานะครับงามเลยเป็นไผ่บงหวานนะครับตัวนี้เด้อตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับกำลังมานะครับเด้อมาเอาดินข้างหลังครับพี่น้องเด้อเอาดินไปถมสวนเขาหมดละอันนั้นกับปลูกบักทั่วปลูกยังเรียบร้อยนะครับอันนี้บักทั่วเกิดไปแล้วนะครับได้บักทั่วเกิดไปแล้วนะครับรถแมคโครสามารถแล่นได้ครับพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับถนนเรารถ6 ล้อรถยังแล่นได้เบิดแล้วครับตัวนี้เอาปากกาฟูไปไหนกังฟูเดี๋ยวระวังรถเด้อรถอันนี้ก็เป็นป้าใหม่นะครับนี่กับเพิ่นปลูกบักเขียเพิ่นแล้วนะครับเด้อนี่นี่ก็เป็นป้าใหม่ถอยมาเอาเด้อถอยเอาเดินหนาไปพุ่นกวดเอาน้ำมันนี่นะกวดน้ำมันนี่ไงตัวเขาก็ได้ปรับหนาดินไปพร้อมพี่น้องเด้ออันนี้มันเป็นดินในนาเขานะครับว่าเป็นนังนะครับผมเขาถมหม่องใดก็ได้นะครับทุนดินในสวนเกษตรอีกน้อยนึงเชียวนี่อีกน้อยเดียวนี่ปักไม้ไว้แล้วเลยตัวเชียวปักไม้ไว้ก็ได้ขวดล้อนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งของคนถมดินก่อนพี่น้องเด้อขวดน้อยหนึ่งนะครับลำคาญพี่น้องมันออกยากลำบากนะครับดินดีพี่น้องหลายๆคนที่จำมองนี้ได้นะครับสมัยตะกี้ผมปลูกบักแตงโมอ่อนนะครับนี่ล้ามไปหอดปลาใหม่เลยนะครับมีปลูกหลายอย่างครับมองนี้จุดนี้แต่ว่าตอนนี้เป็นป้าใหม่แล้วนะครับแล้วมองนี้ก็กานะครับเป็นปลูกนั่นปลูกนี่ไปนะครับผมก็เลยจงไว้เครื่องหนึ่งเห็ดป้าใหม่เครื่องหนึ่งเห็ดอาทิตย์ปลูกบ้านปลูกยังก็ได้นะครับตรงนี้ข้
ข้างๆก็เป็นคลองข้างหลังก็เป็นพุ่นล่ะครับเป็นป่าไม้ป่าไหลไปนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เราต้องได้แต่งอีกนะครับพี่น้องเพราะว่าต้นไม้มันใหญ่แล้วเราต้องแต่งขึ้นเรื่อยๆนะครับพวกงาอะไรมันนั่นนะครับเดี๋ยวเอามีดมาฟันออกเลยพี่น้องมันขวางนะครับเดี๋ยวเอามีดมาฟันให้เดี๋ยวไปเอามีดมาฟันงาออกให้ครับผมในจังสีเขาฟันออกได้เลยพี่น้องเด้อตรงไหนมันแข็ง มาเกย์นั่นละ ดินดำปึ๊ดเลย เกย์นั่นวะ ออกแขนออกเร็วไปลูก เกย์อันนั้นมาแล้วเกย์ ไปเลย ลูกพี่เขาทำให้ต้องหรอกเกย์ ออกมาเลยนักกอดอันนี้มองนึงเด้อนี่ไปเลยไปเลยไปเลยมาหายดอกมีดได้หลายกองเติบพี่น้องเอาดินในนาเขานี่แหละตัวนี้นะครับดินดำไปนะปลูกของดีแต่เดียวดินดำเป็นจะปลูกของดีดีครับเด็กกองไว้เนาะมันมองหันมันเป็นดินนั่นดำจุดเดียวนั่นแหละมองอื่นกันเป็นดินทรายเบิดเลยเมียนครับมันเป็นดินดำเนาะคือเป็นอย่างนี้มีมองเดียวด้วยนะกอดชื่อนั่นแหละมองนอนนั่นก็เป็นดินดำดินทรายเบิด นั่นยกซาขึ้นมาจากคุกคลองเลยมันวะ บ่ซื้อน่ะมันเป็นโพนนะมันเป็นคล้ายๆโพนนี่พี่น้อง หักตีงามเนาะ ว่าอย่างดีแล้ว ดูหน้าปลูก2ต้นตายตัวนึงเลย ปลูกแล้วแต่ว่าตายเบิด เอาทุเรียนนี่เด่นๆนายโยตายหมดไป เดี๋ยวจะซื้อเลย ป้อน เดี๋ยวจะซื้อนะครับ คือสิเด้อ